สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องจิตตั้งมั่นรู้ทันขันธ์ห้าเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับพึงพากันตั้งใจให้ดีส่วนมากก็มักจะนั่งไม่ทนดูแล้วนะน้อยหนึ่งลุกไปแล้วฝึกตนให้มันอันนี้บ้างสิอย่าให้มันเลาะแหละเกินไปต้องอดต้องทนไม่เช่นนั้นแล้วจิตใจก็สงบไม่ได้อะไรจากกุฏิมาศาลานี่หน่อยเดียวนึงปวดปัสสาวะแล้วหรืออันนี้ก่อนที่จะขึ้นศาลาก็ต้องนึกซะก่อนนะต้องชำระอะไรต่ออะไรให้มันเรียบร้อยอย่างนั้นแล้วก็จึงค่อยขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันเป็นหลักเป็นกระบวนนั่นว่าทำให้มันสมกับว่าสมาธิแปลว่าใจตั้งมั่นถ้าใจตั้งมั่นแล้วมันก็ระงับเวทนาต่างๆได้เป็นอย่างนั้นถ้าใจไม่ตั้งแล้วมันก็หวั่นไหวไปตามเวทนาจิตก็สงบลงไม่ได้หน่อยก็ลุกไปโน่นเดี๋ยวก็ลุกไปนี่เมื่อไรล่ะจิตมันจะสงบลงได้แบบนั้นไม่ได้เลยขนาดนั่งชั่ว30 นาทีจิตมันยังไม่สงบก็มีนี่เพราะนั้นเราต้องมุ่งจิตสงบเป็นที่ตั้งการภาวนาถ้ามันนั่งขัดสมาธิมันทนไม่ไหวจริงๆก่อนนั่งพับเพียบลงไปแต่ว่าอย่าลุกไปที่อื่นนี่วิธีที่ใจมันจะสงบลงไปได้นะมันต้องรู้จักเปลี่ยนอิริยาบถให้มันเหมาะสมกันถ้าพอนั่งหน่อยหนึ่งแล้วมันปวดขาหรืออะไรนิดหน่อยลุกไปเสียอย่างเงี้ยแล้วใจสงบไม่ได้เลยเหตุนั้นต้องอดต้องทนไปจนมันเหลือวิสัยจริงๆมันทนไม่ไหวจริงกับเอาพลิกนั่งพับเพียบลงไปมันก็หายหรอกการเจ็บปวดนั่นนะถ้าเราพลิกเสียแต่ว่ามีสติประคองจิตไว้อยู่ถึงจะเคลื่อนไหวร่างกายถ้ามีสติประคองจิตอยู่จิตมันก็ไม่พลิกแพลงไปทางอื่นเป็นอย่างนั้นไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตรัสรู้เลยเหตุที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ก็เพราะว่าพระองค์อธิษฐานนั่งอยู่ในที่เดียวนั้นจนสว่างในคืนเดือน6เพ็ญนั่นนะอธิษฐานว่าถ้าไม่ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นเด็ดขาดเลยเนื้อหนังมังสาจะเหี่ยวแห้งไปเหลือแต่กระดูกก็ตามเมื่อพระองค์อธิษฐานอย่างนั้นแล้ว
ก็ทำความเพียรเพ่งพินิจอยู่ภายในไม่ส่งใจออกไปข้างนอกเรื่องสมาธินะพระองค์ได้บำเพ็ญมาโดยตลอดแล้วจึงไม่ยากอะไรมันยากอยู่การเจริญปัญญาญาณนั่นแหละดังนั้นพอพระองค์ทำจิตให้สงบเป็นฌานลงไปได้บรรลุถึงอรูปฌานถอยจากอรูปฌานก็มาอยู่ที่จตุตถฌานจตุตถฌานนั่นแหละเป็นบาทของวิปัสสนาบัดนี้พระองค์จึงทรงระลึกชาติหนหลังได้ในปฐมยามในค่ำคืนราตรีวันนั้นระลึกถอยหลังคืนไปว่าการที่มาเกิดเป็นพระสิทธัตถะราชกุมารเนี่ยมาจากไหนก็ทรงรู้แจ้งออกมาจากสวรรค์ชั้นดุสิตก่อนที่จะมาเกิดสวรรค์ชั้นดุสิตมาจากไหนมาจากพระเวสสันดรตอนนั้นพระองค์เป็นพระเวสสันดรให้ทานของรักของชอบใจ5 อย่างจนแผ่นดินไหวพระบารมีก็มาเต็มบริบูรณ์ตอนนั้นแหละบัดนี้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ถ้าหากว่าไม่ได้ให้ทานลูกให้ทานเมียให้ทานช้างให้ทานม้าให้ทานราชรถอันเป็นสมบัติของพระมหากษัตริย์นั่นตราบใดแล้วก็บารมียังจะไม่เต็มยังไม่ได้ตรัสรู้ต่อเมื่อพระโพธิสัตว์พระองค์ใดได้ให้ทานของรักของชอบใจ5 อย่างนี้ไปแล้วนั่นแสดงว่าบารมีเต็มแล้วไม่ได้สร้างต่อไปอีกแล้ววันนี้นะนั่นเนี่ยดังนั้นเมื่อพระองค์หมดพระชนมายุสังขารแล้วก็จึงไปเกิดสวรรค์ชั้นดุสิตถึงการเวลามาแล้วเทวดาก็พญาอินทร์ก็ไปอาราธนาให้จุติลงมาเกิดในเมืองกบิลพัสดุในตระกูลกษัตริย์บิดาทรงพระนามว่าพระเจ้าสุโธทนะมหาราชมารดาทรงพระนามว่าพระนางสิริมหามายามันพวกนักธรรมมันต้องท่องต้องจำให้ได้พระองค์อยู่ในพระครรภ์ถึง10 เดือนจึงได้ประสูติออกมาคนธรรมดามีแค่9 เดือนส่วนพระโพธิสัตว์นั้น10 เดือนเรียกว่าอะไรมีพิเศษกว่าคนธรรมดาสามัญอันผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในโลกนี้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วคนก็ไม่เคารพนับถือผู้มีเกียรติมียศเช่นพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐีหมู่เนี่ยก็จะไม่เคารพนับถือถือว่าไม่มีคุณสมบัติยิ่งกว่าตนทีนี้เมื่อพระองค์เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยพระคุณสมบัติสมัยนั้นคนเขายกย่องพระมหากษัตริย์ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในการบริหารปกครองประเทศชาติบ้านเมืองในทางศาสนาเขายกย่องว่าพวกพราหมณ์เป็นผู้ชำนาญในการทำพิธีทางศาสนาในสมัยนั้นศาสนาพราหมณ์มันจึงรุ่งเรืองแต่ดูเหมือนพระมหากษัตริย์ครั้งนั้นไม่ได้นับถือศาสนาพราหมณ์
ได้นับถือพระฤาษีที่มีนามว่ากบิลดาบสนั่นแหละเป็นครูเป็นอาจารย์ผู้ให้ศีลให้พรพระองค์พุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นอย่างนี้แหละต้องสร้างบารมีมาพอมันเต็มมันเข้าไปแล้วก็ต้องได้ให้ทานของรักของชอบใจ5 อย่างอย่างดังกล่าวมานั้นแล้วเมื่อพระองค์มาเกิดเป็นพระสิทธัตถราชกุมารนี่ก็เรียกว่าพระบารมีเต็มแล้วไม่ได้สร้างอะไรมาเสวยราชสมบัติปกครองประชาชนอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วเมื่อบุญบารมีมาถึงเขาแล้วก็จึงดลบันดาลให้พระองค์สละราชสมบัติออกไปบวชพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หรือพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ก่อนที่จะได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณก็ต้องพิจารณาเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นสมณะเพศหรือว่าเห็นบรรพชิตนี่จึงมาเกิดสังเวชพหฤทัยขึ้นว่าคนเรานี่เกิดมาแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายชีวิตนี่เป็นของไม่ยั่งยืนความตายเป็นของแน่นอนแต่มันไม่ใช่แก่เจ็บตายธรรมดาเป็นทุกข์ด้วยทนได้ยากทนลำบากถึงมีสุขก็สุขชั่วคราวทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุขในชีวิตนี้พระองค์พิจารณาเห็นอย่างนี้แหละจึงได้เบื่อหน่ายในการครองราชสมบัติเพราะมันเป็นเครื่องผูกมัดให้จมอยู่ในห้วงแห่งกองทุกข์เหล่านี้ดังนั้นนะพระองค์จึงพยายามสละราชสมบัติหนีออกไปบวชเพราะไปเห็นเพศบรรพชิตเข้าแล้วนี่ก็ทรงลำพึงว่าเพศบรรพชิตนี่เป็นเพศอันสงบระงับผู้แสวงหาทางพระนิพพานจะต้องถือเพศอย่างนี้มันถึงจะพบถึงจะได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณจิตพระทัยของพระองค์โน้มไปทางการบวชนั้นมากทีเดียวนั่นเองโน้มไปทางพระนิพพานเพราะมองเห็นโลกสงสารอันนี้เต็มไปด้วยทุกข์ภัยพิบัติอันตรายต่างๆ ดังนั้นทั้งที่พระนางยโสธราหรือพิมพาก็ประสูติพระราชโอรสในวันนั้นเองพระองค์ก็ยังไม่เยื่อใยยังสละหนีออกไปบวชได้นั่นเรียกว่าบุญบารมีมันเต็มบริบูรณ์แล้วมันอิ่มหมดแล้วความสุขในโลกความสุขในกามทั้งหลายเห็นว่ามีทุกข์มากกว่าสุขจึงได้อิ่มเลยไม่ปรารถนามันอีกแล้วดังนั้นพระองค์จึงสละราชสมบัติอันมโหฬารอันนั้นออกไปบวชได้ถ้าไม่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารไม่เห็นโทษแห่งกามคุณอย่างว่านั่นเนี่ยพระองค์จะสละไม่ได้เลยนี่ให้ถือเอาเนื้อความอย่างนี้มาเตือนใจของเราผู้เป็นนักบวชถ้าเราไม่เดินตามรอยของพระศาสดาเราก็เดินไปไม่ตลอดการบรรพชาอุปสมบทหรือการเป็นนักบวชอื่นๆก็เหมือนกันบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เป็นศาสดาเอกในโลกท่านก็มามองเห็นความทุกข์ในชีวิตนี่แหละก่อนอื่นเลย
ดลบันดาลให้แสวงหาทางพระนิพพานเพราะว่าทรงมองเห็นแล้วว่าพระนิพพานแห่งเดียวเท่านั้นไม่เคลื่อนไม่ไหวไม่เกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปท่านผู้ใดบรรลุถึงพระนิพพานแล้วก็ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกไม่ต้องมาแบกภาระขันธ์ห้านี้อีกต่อไปพระองค์ทรงรู้อย่างนี้ดังนั้นก็จึงได้เสด็จหนีออกบวชให้พากันเข้าใจแม้เราเป็นสาวกของพระองค์ก็ต้องพิจารณาให้เห็นอย่างนั้นแหละจึงชื่อว่าเดินตามรอยของพระศาสดาถ้าไม่เห็นความทุกข์ในชีวิตนี้แล้วจิตใจมันก็น้อมไปในทางกามมาสุขสมบัติเห็นสมบัติในโลกนี้ว่าเป็นสิ่งอำนวยความสุขให้แก่ตนแล้ววันนี้นะมีรถยนต์คันงามๆขี่ก็ว่ามีความสุขเมื่อจะไปทางไหนให้เร็วทันใจก็ได้มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินขึ้นนั่งเครื่องบินไปไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงที่หมายแล้วอันหมู่นี้เนี่ยมันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์ความสุขชั่วคราวเหล่านี้นะถ้าบุคคลใดไม่รู้เท่าแล้วก็ติดจริงๆดังนั้นเราต้องรู้เท่าผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะมันต้องรู้เท่าความสุขชั่วคราวต้องพิจารณาให้มันเห็นพิจารณาให้มันเห็นความสุขชั่วคราวว่าเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์ต้องพิจารณาให้เห็นอย่างนั้นก็เป็นความจริงนี่ไม่ใช่เป็นเท็จดูที่ผู้ครองเรือนทั้งหลายทีแรกมันก็ยินดีในรูปสวยๆงามๆเนี่ยเสียงไพเราะกลิ่นหอมหวนรสอร่อยสัมผัสอันอ่อนนุ่มนิ่มเมื่อมันยินดีพอใจในกามคุณนั้นแล้วมันก็แสวงหาเมื่อมันได้มาแล้วมันก็เป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือนทำการทำงานหาเงินหาทองข้าวของอะไรต่ออะไรสารพัดอันเป็นอุปกรณ์แก่การครองเรือนนี่ก็เลยเป็นภาระอันหนักจะไปไหนก็ไปไม่ได้ไปแล้วก็ต้องวกกลับมาหาเรือนหาบ้านนั้นของเก่ามารับความยุ่งยากลำบากอยู่ในครัวเรือนอันนี้พูดความจริงนะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เมื่อมันตกกระไดพลอยโจรแล้วทำยังไงมันก็อดกั้นทนทานไปอย่างนั้นแหละทำหน้าเซ่อทำเป็นเหมือนกับว่าไม่มีทุกข์อะไรอย่างนั้นเนี่ยแต่ที่จริงเนี่ยภายในจิตใจมันตรอมเต็มทีเพราะอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ขาดเพราะว่าความสุขในโลกมันอย่างว่านั่นแหละมันชั่วคราวเหมือนอย่างรับประทานอาหารพออิ่มเข้าไปแล้วก็มีความสุขชั่วระยะหนึ่งพอไฟธาตุมันย่อยอาหารหมดไปแล้วมันเกิดหิวขึ้นมาอีกต้องหากินใหม่เนี่ยถ้าบุคคลไม่มีหลักฐานไม่มีนาไม่มีบ้านไม่มีการค้าขายไม่มีเงินเป็นก้อนอย่างนี้จะไปซื้อหาอาหารมาบริโภคก็ไม่มีก่อนน้อยได้รับประทานแต่อาหารอันเร็วๆ
อาหารดีๆราคาแพงๆไม่ได้ทานกับเขาเพราะตัวมีเงินน้อยก็มาน้อยเนื้อต่ำใจ สารพัดแหละสิ่งที่มันให้เกิดความหนักใจยุ่งใจในโลกถ้าจะพรรณนาไปแล้วมันมากมายเหลือเกินอย่างนี้ผู้ภาวนาแล้วพิจารณาเอาเองเนี่ยไอ้ความทุกข์ในการอยู่ครองเรือนน่ะมันเป็นอย่างไรถ้าผู้ที่อยู่ครองเรือนแล้วหากได้นั่งสมาธิภาวนาได้พิจารณาเห็นความทุกข์ในชีวิตของการครองเรือนแล้วเช่นนี้มันก็ต้องพยายามหาทางให้มันพ้นไปจากการครองเรือนทำยังไงต้องสละบ้านเรือนหนีไปบวชเหรออันนั้นแน่นอนสำหรับผู้เบื่อเข้ามากๆเข้าไปจริงๆถึงจะมีครอบครัวแล้วก็สละไปบวชได้อยู่แต่ว่ามีน้อยเต็มทีถ้าผู้ที่บวชไม่ได้ก็ต้องพยายามรักษาศีลอุโบสถในวัน8 ค่ำ15 ค่ำเดือนดับเดือนเพ็ญเดือนหนึ่งมัน4 อุโบสถนี่การรักษาอุโบสถศีลน่ะมันเป็นอุบายถอนตนออกจากกามคุณถ้าใครไม่คิดที่จะรักษาอุโบสถศีลแล้วผู้นั้นก็หมกมุ่นอยู่ในกามคุณไปจนเฒ่าจนแก่จนละโลกนี้ไปนั่นแหละละโลกนี้ไปจิตใจมันก็ผูกพันอยู่ในกามคุณไปเกิดเป็นอะไรมันก็ผูกพันอยู่ในกามนั่นแหละพอใจอยู่ในกามดูมันจะเว้นเสียแต่ไปตกนรกนั่นแหละตกนรกนั้นมันจะไปยินดีอะไรได้อยู่นั้นมีแต่ทุกข์ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานอย่างนี้มันก็ยังยินดีอยู่ในกามคุณอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นน่ะผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวชถ้าหวังความก้าวหน้าหวังความหลุดพ้นจากทุกข์โดยเร็วเช่นนี้แล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็นนักบวชก็ต้องสำรวมในศีลสำรวมในอินทรีย์ให้เข้มงวดกวดขันให้แน่วแน่อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอันนี้เดินทางไกลก็ต้องให้มีเพื่อนโบราณท่านว่าไว้มันถูกต้องนะคนเราถ้าไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้มันคิดไปทั่วจิตมันเคยผูกพันกับสิ่งใดมันก็มักจะโน้มไปในทางนั้นเช่นอย่างคนหนุ่มแน่นเนี่ยแน่นอนแหละจิตใจผูกพันอยู่ในกามคุณคันพอไปอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วก็ใจมันก็ชักจะวิตกไปในรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละอย่างนี้มันก็เป็นภัยต่อพรหมจรรย์เลยแบบนี้นะดังนั้นต้องระมัดระวังนะต้องเจริญสติปัฏฐานเสมอไปมีสติระลึกเข้ามาในกายนี่อย่าระลึกส่งออกไปหารูปเสียงภายนอกนู่นมาดูกายนี่เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆในอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของไม่สะอาด เต็มไปด้วยสิ่งโสโครกสกปรกเพราะอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้มันก็สกปรกอยู่แล้วนี้แต่ว่าร่างกายนี้มันยังเป็นอยู่ไปได้กับของสกปรกเช่นนี้แล้วจะเอาของสะอาดของแห้งๆอะไรของแข็งๆอะไรมาบำรุงมันเนี่ยมันเป็นอยู่ไม่ได้เลยมันย่อยไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น
ต้องเอาของอ่อนนุ่มนิ่มอาหารนั่นรับประทานเข้าไปไฟธาตุมันจึงย่อยได้ไฟธาตุย่อยเป็นน้ำละเอียดแล้วก็ซึมซาบไปตามร่างกายนี่นะตามเนื้อหนังมังสาต่างๆมันนี่อาหารที่ไฟธาตุมันย่อยนี่แหละมันซึมซาบไปหล่อเลี้ยงไว้ร่างกายนี่จึงไม่สู้ผอมลง อันนี้นะ ลองพิจารณาให้มันเห็นเหตุเห็นปัจจัยของชีวิตอันนี้การแสวงหาปัจจัยสี่มาบำรุงร่างกายอันนี้ไม่ใช่ของง่ายแสนทุกข์แสนยากแสนลำบากเพราะฉะนั้นน่ะก็อย่าประมาทกันให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ควรที่จะไปหมกมุ่นผู้ครองเรือนก็ดีหมกมุ่นเอาจนว่ามองเห็นกามคุณเป็นของประเสริฐสำหรับชีวิตของตนอย่างนี้นะมันไม่สมควรเลยมันจะประเสริฐอะไรเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยภัยอันตรายเดี๋ยวก็ได้ยินข่าวแล้วคนนั้นถูกฆ่าตายเสียนั้นถูกฆ่าตายเนี่ยมีสมบัติหลายๆมาก็มีแต่ผู้จะไปแย่งชิงเอาหมู่เนี่ยเราต้องคิดดูให้ดีอยากมีเงินหลายๆเพราะว่าอันเมื่อได้เงินมาหลายๆแล้วมีแต่ศัตรูวะนี่นะมีคนมาขอกู้ขอยืมไปแล้วไม่ใช้ดีไม่ดีเขาซ่องสุมกำลังมาจู่โจมเอาจี้ปล้นเอาดีไม่ดีเจ้าของไปขัดขืนต่อสู้ก็ถูกฆ่าตายลองคิดดูสมบัติในโลกนี้นะมันอำนวยความสุขให้โดยส่วนเดียวหรือไม่แท้ที่จริงแล้วมันอำนวยความสุขให้เพียงนิดหน่อยมันอำนวยความทุกข์ให้นั่นแหละมากต่อมากไม่มีก็เป็นทุกข์มีมากก็เป็นทุกข์แล้วอย่างนี้นะยังจะมาชื่นชมยินดีจนว่าถอนตัวไม่ออกเสียเลยอย่างนั้นนะสมควรแล้วหรือสำหรับชาวพุทธทั้งหลายเป็นคฤหัสถ์รู้ตัวอย่างนี้แล้วก็อย่างว่านะถอนตนออกไปเดือนหนึ่ง4 ครั้งไปพักผ่อนอยู่ในวัดวาอารามสมทานศีลอุโบสถชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งอย่างนี้ สำหรับคนแก่คนเรียกว่าเกษียณอายุตัวเองจากการจากงานแล้วมอบหมายการงานให้ลูกให้เต้าเขาทำกันถ้าไปอะไรอย่างนี้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เฒ่าแก่ชราสุขภาพก็ยังดีอยู่พอสมควรอย่างนี้ไม่ควรที่จะไปติดอยู่ในบ้านในเรือนนั้นตลอดไปถ้าหากว่าไปติดอยู่นั้นมันก็เอาแล้วไปห่วงหลานมานี่เลี้ยงลูกใหญ่มาแล้วผันมีหลานมาผันไปรักหลานห่วงหลานมานี่นะจะหนีไปวัดวาจำศีลอุโบสถชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งก็ไม่ไหวคิดถึงหลานหลายภาวนาไม่ลงไอ้อย่างนี้นะจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รักตนที่ไหนแล้วรักคนอื่นยิ่งกว่าตัวเนี่ยมันเป็นความไม่ฉลาดเอาซะจริงๆคนเราน่ะดังนั้นควรจะรักตนนะรักตนมันต้องถอนตนออกจากความรักความใคร่ความผูกพันต่อโลกสันนิวาตอันนี้อย่างนั้นจึงเรียกว่ารักตนถ้าไม่ถึงพระนิพพานนะโลกอื่นที่มีความสุขยิ่งกว่านี้มีอยู่ไม่ต้องห่วงก็ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนเราจะมาห่วงชีวิตนี่อะไรนักหนาไหนๆก็มันแน่นอนนะทุกคนนะไม่ทันถึงอายุไขหรอก
มันตายก่อนเลยคนส่วนมากนะอายุไขทุกวันเนี่ย75 ปีเท่านั้นเองแล้วส่วนมากไม่ถึง75 ปี50 ปี60 ปีไปแล้วส่วนหลายนะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วจึงว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนเราภาวนาให้กำหนดจิตเพ่งจิตให้สงบก็เพื่อจะดูความทุกข์ในชีวิตนี้แล้วจะได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย อันนี้แหละจะเป็นทางพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายต่อไปเพราะมาภาวนาเห็นชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยสิ่งที่บังคับไม่ได้บอกไม่ได้ทั้งนั้นเลยล้วนแต่ไม่เป็นไปตามใจหวังอัตภาพร่างกายอันนี้ก็ดีสมบัติอันเป็นเครื่องบำรุงร่างกายอันนี้ก็เหมือนกันเช่นเงินทองเป็นต้นเหล่านี้ไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงยั่งยืนได้มาแล้วก็ใช้ไปจ่ายไปก็หมดไปอยู่ไปปีเดือนวันคืนล่วงไปไม่ใช่ล่วงไปแต่วันคืนปีเดือนร่างกายสังขารทุกส่วนนี้ก็ทรุดโทรมไปตามกันความตายก็ใกล้เข้ามาทุกทีในอย่างนี้นะควรลำพึงเช่นนี้ดีกว่าที่จะไปส่งใจไปห่วงลูกห่วงหลานห่วงเงินทองเข้าของนั่นน่ะ อันนั้นมันเป็นเครื่องผูกมัดรัดตึงจิตใจให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้ความห่วงเช่นนั้นน่ะให้การมาพิจารณาเห็นชีวิตเห็นร่างกายสังขารตามเป็นจริงอย่างว่านี่มันก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้วเมื่อเบื่อหน่ายทำยังไงบางคนก็เบื่อหน่ายก็ไปกินยาตายยิงตัวตายอันนั้นไม่ถูกพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นเมื่อเบื่อหน่ายในชีวิตนี้ว่าเต็มไปด้วยทุกข์เราก็หันหน้าเข้าสู่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละเป็นอุบายคลายทุกข์ทางจิตใจของคนเราได้จริงๆเลยก็อย่างไตรลักษณญาณดังที่กล่าวมาแล้วนั่นนะถ้าใครภาวนาเห็นร่างกายสังขารนี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนน่ะเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอย่างนี้นะจิตมันก็คลายความยึดความถือออกไปก็เมื่อมันไม่ใช่ของเราจะมาเป็นทุกข์กับมันอยู่ทำไมมาเศร้าโศกเสียใจกับมันทำไมนี่ผู้มีปัญญามันก็สอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้นี่แหละที่ว่าพระธรรมคำสอนน่ะมันเป็นอุบายคลายทุกข์ออกจากจิตใจได้เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้คำสอนที่แท้จริงนะมันต้องพิจารณาลงถึงความจริงอย่างนี้พระพุทธองค์ก็ทรงพระประสงค์ให้ผู้นับถือคำสอนหรือว่าศาสนาของพระองค์ให้ได้พิจารณาลงให้ถึงความจริงของชีวิตนี้ไม่ใช่ว่าพระองค์ให้สอนให้ยินดีอยู่แค่กินทานกราบไหว้ตามประเพณีไปอย่างนั้นเฉยๆไม่ใช่ไอ้เท่านั้นนะมันพ้นทุกข์ไปไม่ได้พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายไปไม่ได้เลย ดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมนะต้องพิจารณาดูสิอุบายธรรมะที่แนะนำสั่งสอนมานี่นะมันเป็นอุบายคลายทุกข์ทางใจได้จริงหรือไม่นั่นมันขึ้นอยู่กับผู้ฟังและผู้ปฏิบัติตามจะพึงรู้เองเห็นเองขึ้นด้วยตนเอง
ไม่เช่นนั้นแล้วการนับถือพระพุทธศาสนานี่ก็จะไม่จริงจังเลย ไม่มั่นคงแหละผู้นับถือนั่นนะนับถือไปพอเป็นพิธีพอให้โลกหรือว่าคนในชาติไม่ตำหนิตีเตียนว่าตนเกิดมาเป็นคนไทยบรรพบุรุษนับถือพระพุทธศาสนาสืบทอดกันมาหลายชั่วคนไอเราเกิดมาในภายหลังจะทิ้งพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาประจำชาติเสียอย่างนี้มันไม่สมควรคิดอย่างนี้แล้วก็นับถือไปตามประเพณีอย่างที่ว่านั้นการนับถือเช่นนั้นน่ะมันได้ผลนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละอันมันจะคลายทุกข์ทางใจออกไปจริงจังไม่มีดังนั้นเรามาปฏิญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างนี้แล้วเราศึกษาได้รู้ความเป็นมาของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรพระองค์จะพ้นทุกข์ได้ด้วยอุบายอะไรเช่นนี้เราก็สันนิษฐานดูนะพิจารณาดูตั้งแต่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั่นเนี่ยพระองค์ก็ให้ทานพระองค์ก็รักษาศีลรักษาศีล5แล้วก็รักษาศีลอุโบสถเพราะการรักษาศีลอุโบสถเป็นการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีนี่มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีไม่ใช่แต่พระโพธิสัตว์แม้ผู้ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีเหมือนกันเดี๋ยวว่าต้องหาหนทางให้ห่างออกจากกามไปถ้ามันห่างไม่ได้เด็ดขาดก็ห่างไปได้ชั่วคราวก็ดีเป็นอุปนิสัยปัจจัยไปอย่างนี้นะนั่นเนี่ยพระโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญบารมีมาท่านก็ทำอย่างว่านี่แหละท่านตั้งอยู่ในความอดความทนอบรมสติปัญญาให้เกิดขึ้นไม่นิ่งนอนใจเช่นอย่างในตำราท่านกล่าวไว้ตอนเป็นพระโพธิสัตว์พอเจริญวัยมาสมควรแล้วพระราชบิดาก็ให้เงินให้ทองเอาส่งไปเรียนศิลปวิทยาความรู้ ส่วนมากก็เป็นเมืองตักกะศิลานี่แหละ ท่านกล่าวไว้ในตำรานะเมืองตักกะศิลานี่เป็นเมืองนักปราชญ์อาจารย์เป็นเมืองที่รวบรวมไว้ซึ่งศิลปวิทยาการต่างๆแต่ว่าเป็นตลาดของวิชาในโลกีพูดว่าง่ายๆอย่างนั้นก็แล้วกันในทางธรรมบ่นี่พระโพธิสัตว์ชาติใดเมื่อไม่ได้เกิดพบพระพุทธเจ้าก็พบพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นอย่างนี้เนี่ยพบพระฤาษีก็บำเพ็ญทานการกุศลฟังโอวาทของพระฤาษีแล้วพระโพธิสัตว์นี่ส่วนมากก็ระลึกชาติหนหลังได้ดังนั้นพระองค์ก็รู้ตัวว่าตนได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามาได้สร้างบารมี10ประการมารู้ทางนั้นแหละดังนั้นนะพระองค์จึงสร้างบารมีสืบต่อแต่คนธรรมดาสามัญระลึกชาติหนหลังไม่ค่อยได้เลยไม่นึกว่าตนได้สร้างบารมีมาแต่ก่อนอย่างไรบ้างแต่ว่าเมื่อผู้มีปัญญาแล้วก็มาสันนิษฐานเอาจิตใจของตนที่เป็นปัจจุบันเนี่ยตนมีความเชื่อในบุญในบาปในคุณในโทษเชื่อต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ภัยได้จริงไอ้จิตใจมันเชื่ออย่างนี้
แสดงว่าในอดีตชาติโน้นหลังมันก็เคยเชื่อมา เคยนับถือมานี่ต้องให้สันนิษฐานเอาอย่างนี้ผู้ใดสันนิษฐานตนได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นมันก็ยิ่งมั่นใจต่อพระพุทธศาสนาแล้วก็ยิ่งพยายามปฏิบัติธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆไม่หยุดอยู่แล้วก็ไม่ถอยหลังให้ทานให้วัตถุสิ่งของให้วัตถุสิ่งของแล้วยังไม่จุใจให้ปรมัตถทานเข้าไปอีก พยายามสละความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตใจนั่นแหละเรียกว่าให้ปรมัตถทานเช่นอย่างว่าเขาด่ามาเราก็ไม่ด่าตอบไม่โกรธนี่นั่นเป็นทานอย่างสูงนะเรียกว่าให้ทานให้อภัยเขาไว้ถ้าเราไปด่าตอบเขาก็เป็นทุกข์เหมือนกันเราเป็นทุกข์ฝ่ายเดียวซะเขาอย่าได้เป็นทุกข์นี่เรียกว่าปรมัตถทานนะยกตัวอย่างให้ฟังแม้เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันอย่างนี้เรื่องชั่วใดๆมาถึงเข้าเราไม่ยึดถือเอาไว้ใครจะมาชักชวนทำชั่วเราก็ไม่ไปเราสละชีวิตเพื่อความดีสละชีวิตเพื่อพระนิพพานเราสั่งสมบุญกุศลสร้างบารมีเพื่อพระนิพพานก็ต้องให้กำหนดในใจไว้อย่างนั้นเพราะว่าโลกสันนิวาตอันนี้มันจะไปเกิดที่ไหนมันก็ไม่พ้นจากความทุกข์เพราะอะไรนะเพราะมันไม่เที่ยงถ้าเป็นเทวดาก็เป็นสุขอยู่ชั่วระยะหนึ่งเมื่อหมดบุญแล้วก็หมดชีวิตเท่าๆกันแหละอย่างนี้แทนที่จะได้เสวยสุขอยู่บนสวรรค์นั้นตลอดกาลไปไม่มีทาง แม้จะไปเกิดเป็นพรหมเสวยผลแห่งฌานสมาบัติอันนั้นไปมันก็หมดเป็นนะอานิสงส์แห่งฌานนะเมื่ออานิสงส์แห่งฌานหมดลงเช่นนี้ชีวิตก็อยู่ในพรหมโลกนั้นไม่ได้ต้องเคลื่อนต้องยุติหาที่เกิดใหม่ชีวิตนี่นะมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์อย่างนี้แหละนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นจึงพยายามสร้างบุญบารมีเมื่อบุญบารมีเต็มบริบูรณ์เมื่อใดก็พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายเมื่อนั้นท่านเรียกว่าเข้าสู่พระนิพพานใครแล้วเข้าสู่พระนิพพานนะก็ดวงจิตดวงนี้แหละร่างกายไม่ได้เข้าสู่นิพพานเพราะร่างกายประกอบขึ้นด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุเหล่านี้มีอยู่ในโลกนี้เกิดขึ้นในโลกนี้ดับลงอยู่ในโลกนี้มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยธาตุอันเนี้ยส่วนดวงจิตนี่นั่นแหละเมื่อยังสร้างบุญกุศลบารมียังไม่เต็มมันก็เที่ยวเล่ร่อนไปหาที่เกิดอยู่ร่ำไปอยู่นั่นเนี่ยเกิดอาศัยขันธ์ห้านี่มาแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายถ้าเป็นอยู่อย่างเงี้ยที่ว่าบุญกุศลตกแต่งให้มีเงินมีทองมากเป็นมหาเศรษฐีนั่นก็มีชื่อดังอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองพอหมดบุญเก่าแล้วชีวิตนี่ก็แตกดับทำลายไปในประเทศอินเดียเนี่ยบ้านอนาถาบิณฑิกะมหาเศรษฐีก็ดีบ้านนางวิสาขาก็ดีซึ่งก่อด้วยอิฐด้วยปูนเดี๋ยวนี้มันก็พังยุบลงเป็นคล้ายๆกันกับจอมปลวกนี่แหละอยู่อย่างนั้นแหละแล้วรัฐบาลอินเดียเขาก็ไม่ทำลายเอาไว้เป็นอนุสรณ์ให้คนระลึกถึงอยู่งั้นให้คนนี่
ไปดูไปชมชาวพุทธทั้งหลายนะหรือว่าให้ไปปรงธรรมสังเวชสำหรับผู้มีปัญญานะเป็นเองก็เราโอ้ผู้ที่ท่านมีชื่อเสียงอยู่ในตำรับตำรานี่ได้สร้างตึกสร้างรามใหญ่โตมโหฬารเพราะว่าอิฐปูนพังแล้วก็มากองอยู่เท่ากับภูเขาน้อยลูกหนึ่งนู่นอย่างนี้ทุกเจ้าของก่อนนี้ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าไปแล้วท่านทำบุญนี้นี่แหละสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็เมื่อใจทำใจสงบภาวนาทำใจสงบเราพิจารณาเหตุปัจจัยของชีวิตดังกล่าวมานี่นะเพื่อให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาคันถ้ามันเบื่อหน่ายด้วยปัญญาอย่างนี้มันไม่ได้ไปฆ่าตัวตายนะไม่ได้ระทมทุกข์เหมือนอย่างบุคคลผิดหวังอะไรต่ออะไรในโลกนี้แล้วตรอมใจเบื่อหน่ายต่อชีวิตคิดฆ่าตัวตายหรือมิฉะนั้นก็กินไม่ได้นอนไม่หลับชูบผอมลงไปอายุไม่ยืนยาวนานไม่ใช่เบื่อแบบนั้นเบื่อแบบภาวนาเนี่ยเบื่อด้วยอำนาจแห่งปัญญานี่เมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็คลายความยึดความถือว่าเป็นตัวเป็นตนเสียทำจิตให้เป็นอุเบกขาลงไปอย่าไปยินดีกับขันธ์ห้าเวลาขันธ์ห้านี่มันมีกำลังกระปรี้กระเปร่าดีแข็งแรงดีอย่างนี้ก็อย่าไปยินดีอย่าเพลิดเพลินกับมันแล้วก็อย่าไปเสียใจ อย่าไปยินร้ายในเวลาขันธ์ห้านี่มันวิบัติแปรปรวนไปรักษาจิตสอนจิตตรงนี้ให้มันตั้งมั่นให้รู้เท่าความแปรปรวนของขันธ์ห้านี่ให้รู้แจ้งว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ของเรามันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังใช้ปัญญาสอนจิตไปเรื่อยๆอย่างนี้นะจิตนี่มันก็ไม่เป็นทุกข์เป็นโศกกับขันธ์ห้านี้แล้วขันธ์ห้าแปรปรวนไปมันก็สุดท้ายมันก็แตกดับทำลายลงเท่านั้นแหละจิตก็ตั้งเป็นกลางอยู่นี่เป็นทางพ้นทุกข์พ้นภัยในวัฏสงสารดังแสดงมาการสำรวมใจเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำคนไม่สำรวมใจนั้นใจถึงได้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไม่ตั้งมั่นถูกตัณหามันฉุดคล้าออกไปตามความประสงค์ของมันคนเราถ้าไม่รู้จักศัตรูไปมองเห็นแต่ศัตรูภายนอกระวังแต่ศัตรูภายนอกแต่ศัตรูภายในที่สำคัญคือกิเลสตัณหานี่กลับมองไม่เห็นจึงได้เลี้ยงตัณหานี้ไว้ไม่พยายามขจัดมันออกไปจากดวงจิตแต่ผู้มีปัญญาจะมองเห็นแล้วว่ากิเลสตัณหานี่เป็นศัตรูของชีวิตตัวร้ายกาจติดพันไปในวัฏสงสารอันนานนับชาติไม่ถ้วนมันไปก่อความทุกข์ความยากความลำบากต่างๆให้นานาประการโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีโอกาสเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ